ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการแก้ปัญหานะครับแป้นพิมพ์เป็นตัวเลขนะครับอ่าปัญหาเป็นยังไงหรอก็อย่างเงี้ยครับเดี๋ยวผมพิมพ์มาดูนะครับผมจะพิมพ์ทั้งอาหารหรือตัวอักษรนะครับแต่เป็นตัวเลขหมดเลยนะครับมันเป็นแบบนี้เลยครับผมว่าหลายคนคงเป็นเหมือนผมแหละก็ถ้าไม่รู้วิธีแก้ครับดูตามผมเลยครับเดี๋ยวผมปิดตรงนี้ก่อนขั้นแรกเลยนะครับให้เราไปหาตัวปุ่มตัว Fn นะครับปุ่ม Fn นะอยู่ใกล้ๆคอนโทรลนะครับซ้ายมือเรานะครับ Fn แล้วก็กด F11 ด้วยครับหา F11 นะครับผมขอย้ำเลยนะครับให้กด Fn กับ F11 พร้อมกันเลยครับอย่ากดตัวใดตัวหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ได้กดเลยครับกดพร้อมกันผมกดละโอเคได้แล้วครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะมาทดสอบว่าจะได้จริงไหมเดี๋ยวผมพิมพ์เป็นเปลี่ยนภาษาแป๊บเดี๋ยวผมจะพิมพ์ท้อทหารนะก็ได้แล้วครับเนี่ยครับโอเคครับได้แล้วครับพิมพ์เป็นตัวอักษรได้ละไม่เพียงเป็นตัวเลขเหมือนเมื่อกี้แล้วครับโอ้ก็ครับวันนี้ก็ขอจบวิดีโอเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ